น้ำตาน้องไหลล้างหัวบังแต่เราผู้สาวเจ้าสั่งทำกับพี่ซ้ำบ่มีห่วงดวงแดดบ่แย่แต่เลยนางสั่งทำลงได้ใจแพ้แต่โน้มน้าวความสมีแต่เจ้าพี่สายเต่าตัววันอดมือนั้นคือสิมันจงต้มปากตาเตียงเลยลงไปสอยงานนั่งนองยืนมองน้ำตาไหลหยดยืนมองเขารถน้ำตังให้เธอสวดาวยืนเกอมองมึงสวดาวยืนเกอมองมึงจิตใจระเมอเพื่อความรำพันนดฟันเพื่อระเมอน้ำเต้าคำแสนถ้าคำปวดเรามันเป็นเปลวบ่หายปั่นโจไรหลงละวางกลางใจสิมีไปดีน้องสองแนกใจบางนั่งได้ละมาเอายาผู้ท่าใจนี่บ่มีทั้งที่เกี่ยวเพื่อคนแพ้อย่างผมราคาดลมผู้สุดพวงดวงแดดได้เตจินและมองส่องดูเขาชื่นยืนมองน้ำที่ไหลผ่านมันกับตะวันเดินผ่านปีไปเจ้าโสธรก่อนเคยใจไล่เหตุฉะไหนเปลี่ยนใจโวกบนคนจนอย่างพี่ขอผ่านเมนูนงปานก็บอกออกไม่สนนี่แหละรักของคนจนเพราะไม่บันดอลละเหมือนคนขาวรู้ถ้าตาสวยเกิดมาเป็นคนสวยพี่ขอเดินทั้งไม่แน่นางเอ้ยขั้นยิ่งใจบ่แน่ยาวแอเหลียวบานเทนเป็นผู้แพ้คนรักเคยบ้านเพราะเรามันดีนอว่าเพราะที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดครึ่งคือเกินขาดกลผู้ห้ามหล่นพันกายเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาวันนี้ว่าเธอสองพี่นั่งคล้องความกลุ่มพี่นั่งคล้องนอกความกลุ่มถ้าตาสวยเกิดมาเป็นคนสวยพี่ขอเดินทั้งไม่แน่นางเอ้ยขั้นยิ่งใจบ่แน่ยาวแอเหลียวบานเทนเป็นผู้แพ้คนรักเคยบ้านเพราะเรามันดีนอว่าเพราะที่แล้ว